ข่ต้มเป็นเมนูที่ลูกน้อยสามารถทานได้ง่ายแต่เมื่อลูกน้อยโตขึ้นอาจจะเกิดอาการเบื่ออาหารเดิมๆขึ้นมาก็ได้วันนี้ก็เลยนำเมนูไข่ต้มทอดชีสมาฝากค่ะไปดูที่ทำกันเลยหลังจากที่เราปอกเปลือกไข่ต้มเรียบร้อยแล้วโรยเกลือพริกไทยในแป้งสาลีเล็กน้อยตีไข่ไก่เตรียมไว้นำไข่ต้มที่ปอกเปลือกแล้วมาคลุกกับแป้งสาลีจนทั่วจากนั้นนำไปชุบไข่แล้วชุบเกล็ดขนมปังที่ผสมกับมอสซาเรลล่าชีสทอดในน้ำมันด้วยไฟปานกลางเสร็จแล้วก็จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ